วิธีทำบุญให้รวยถ้ารักษาศีล2ข้อต่อไปนี้ได้รวยแน่นอนขอให้มีสติในการใช้ชีวิตจงมีสัจจะอย่าไปลักขโมยใครอย่าคดโกงใครเราอาจจะจนแต่เราจะไม่เลวขอให้มีธรรมะเป็นที่พึ่งถ้าเชื่อพระธรรมมีศีลอย่างน้อย2ข้อเราจะจนชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายศีล2ข้อที่ว่าคือไม่ลักทรัพย์1ไม่ยุ่งกับสุราและยาเสพติด1เพราะว่าการลักขโมยคดโกงคือการทำลายทรัพย์เขาบาปมันจะส่งผลมาตัดลาภเราทำให้เรายากจนการดื่มสุราพึ่งยาเสพติดนอกจากเปลืองเงินแล้วพิษสงของมันจะทำให้เราขาดสติเมื่อขาดสติก็ทำเลวได้ทุกชนิดลูกฆ่าแม่พ่อข่มขืนลูกมีให้เห็นเกลื่อนไปขาดสติแล้วผิดศีลได้ครบทุกข้อสมองพังเกิดมาชาติหน้าก็ไม่สมประกอบหนักหน่อยก็เป็นบ้าสติไม่ดีเบาหน่อยก็บ้องบ้องมึนมึนเพี้ยนเพี้ยนเป็นที่รังเกียจของคนรอบข้างศีล2ข้อนี้ถ้าใครปฏิบัติได้ชาติต่อไปไม่จนยิ่งรักษาศีลได้มากข้อกว่านี้ยิ่งจะรวยใหญ่แต่สำหรับคนที่อยากรวยชาตินี้นอกจากจะมีศีลแล้วต้องเพิ่มความขยันหมั่นเพียรมากๆอย่าขี้เกียจงานสุจริตอะไรทำได้ก็ทำเมื่อมีรายได้มาหัดหยอดกระปุกไว้ทำบุญที่ละบาท2บาทไม่ต้องหยอดมากนิดเดียวพอแต่ขอให้ทำบ่อยๆทำตอนใจสบายๆไหว้พระก่อนให้จิตใจนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ท่องในใจพุทโธพุทโธพุทโธแล้วหยอดกระปุกไว้พอรวบรวมได้สักหน่อยก็ไปซื้อของใส่บาตรพระในตอนเช้าวัดไหนก็ได้ไม่เจาะจงเอาที่ใกล้บ้านก็ดีถ้าไม่มีเวลาใส่บาตรว่างเมื่อไหร่ก็ไปวัดเขามีบุญอะไรก็ร่วมบุญกับเขาวัดไหนก็ได้เลือกตามที่ศรัทธา 1. สังฆทาน 2. วิหารทาน 3. สร้างพระพุทธรูป 4. ธรรมทานทำอย่างนี้เป็นการสร้างทานบารมีทานบารมีจะทำให้เกิดลาภคล่องตัวคนจะรวยนะแต่อย่าลืมต้องขยันทำมาหากินด้วยไม่ใช่รอโชคช่วยอย่างเดียวเวลาทำบุญให้ทานให้ไปแล้วจงอย่านึกเสียดายบุญจะตกทันทีผลจะน้อยหรืออาจจะไม่ได้รับผลก็ได้ข้อนี้น่าสนใจนะอย่าให้ตัวโลภตัวตระหนี่ตัวหลงตัวเมามาตัดรอนถ้าจิตหมองอย่างนี้ไม่รับรองผลนะกิเลสในใจมาทำลายตัวเองบางคนที่ฟุ้งมากๆไม่มีสติยิ่งน่าสงสารปรุงแต่งไปปรุงแต่งมาจนกิเลสมันมัดคอตัวเองเต้นผางๆน่าสลดสังเวชอาตมาจึงเตือนทุกท่านเสมอให้พิจารณาให้ดีก่อนทำบุญทุกชนิดเราทำเพื่อตัดกิเลสทำลายความโลภความเห็นแก่ตัวไม่ใช่ทำเพราะบ้าบุญเมาบุญให้ทำบุญด้วยปัญญาอย่าทำบุญด้วยตัณหารีบละบาปออกจากจิตใจก่อนเถิดถ้าใจเลววาจาก็เลวการกระทำก็เลวไปด้วยยิ่งอยู่ในครอบครัวที่ไม่มีศีลยิ่งยุ่งกันไปใหญ่เดี๋ยวนี้คนมุ่งทำทานแต่ไม่รักษาศีลอาตมาจึงว่าละบาปดีกว่าทำบุญนะละความเลวของตนเองก่อนดีที่สุดและควรรีบทำอย่างว่องไวด้วยเรื่องของคนอื่นเลวยังไม่รู้จริงหรือปลอมเลยเราชอบไปสอดรู้สอดเห็นแถมไปนินทาต่อสร้างกรรมเพิ่มเข้าไปอีกเรื่องตัวเราเลวเองกลับมองไม่เห็นกิเลสมันไม่ยอมรับไม่ยอมแก้ไขมันถึงได้ติดขัดไม่สว่างไม่คล่องตัวในชีวิตสักทีพึงยอมรับเถอะว่าไม่มีใครโกหกตนเองได้เรื่องกิเลสในใจมันทำเจ้าเล่ห์เจ้ากลมารยาได้สารพัด
จิตใจตัวเองรู้ดีทุกอย่างกรรมท่านบันทึกไว้ทุกขณะจิตที่คิดชั่วนั้นตอนมีชีวิตไฟมันเผาใจอยู่ตลอดตายไปก็หนีนรกไม่พ้นแน่นอนคนทำบุญจึงไม่ได้ไปสวรรค์เสมอไปเพราะทำบุญด้วยตัณหาไม่ได้ทำบุญด้วยปัญญาส่วนคนละบาปได้อาจไม่มีเงินทองมาทำบุญแต่เขาเพียรละความชั่วตนเองเสมอๆกลับได้ขึ้นสวรรค์มากมายและยังเป็นปัจจัยส่งให้เจริญไปสู่พระนิพพานด้วยเรื่องละบาปทำบุญต้องตั้งอยู่ในความเพียร4คือ 1. สังวรประทานคือเพียรระวังไม่ทำชั่ว 2. ปหานประทานคือเพียรละความชั่วที่กำลังทำอยู่ 3. อนุรักษณาประทานคือเพียรรักษาความดีที่มีแล้ว 4. ภาวนาประทานคือเพียรเจริญความดีให้ยิ่งขึ้นไม่ใช่ว่าพอละบาปได้หน่อยไปทำบุญแล้วกลับมาทำบาปใหญ่ต่ออีกอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะพยากรรมพยาเวรท่านจดบันทึกละเอียดเชียวถึงเวลาพญายมราชมากระชากวิญญาณออกจากร่างต่อให้ทำบุญมากแค่ไหนก็ตามถ้าบาปมันแรงกว่าต้องลงอบายภูมิสถานเดียวอาตมาจึงย้ำตลอดว่าการละบาปสำคัญละบาปทางกายวาจาใจเป็นบุญอยู่แล้วในตัวเหตุมันเกิดจากความไม่มีสติสติในที่นี้คือสัมมาสติเท่านั้นพวกที่บอกว่ามีสติฝึกสติอยู่ระวังเถอะเป็นมิจฉาสติเยอะแยะสติลอยๆตามดูอารมณ์เฉยๆไม่มีความระลึกได้คอยชี้โทษให้เห็นไม่มีกำลังห้ามทำชั่วไม่มีความละอายชั่วกลัวบาปโจรจะขโมยของโจรมันมีสติดีกว่าเราอีกแมวจะจับหนูฆ่ากินแมวมันก็มีสติของมันนะพวกมิจฉาสติสติพาทำเลวพาเกะกะระรานเจ้าเล่ห์เจ้ากลพวกนี้ไปนรกคนมีสัมมาสติจริงๆจะประกอบด้วยปัญญาเขาจะระลึกรู้ได้ในตนเองเห็นโทษชัดเห็นคุณชัดมีความละอายชั่วกลัวบาปสัมมาสติเขาไม่ปล่อยให้คนทำเลวแน่นอนแถมจะยิ่งตัดภพตัดชาติทำลายความยึดมั่นถือมั่นละกิเลสไปโดยลำดับอีกด้วยชาวบ้านเราแม้จะยากจนแต่ร่ำรวยน้ำใจมากมีชาวบ้านเล่าให้อาตมาฟังว่าผมหยอดกระปุกได้ทีละบาทนึกรันทดท้อใจอยากให้มีมากๆเหมือนคนรวยจะได้หยอดทีละร้อยทีละพันอาตมาจึงตอบเขาว่าน้ำใจคนจนน่ะ1บาทก็เต็มบาทเป็นบาทที่ประเสริฐอย่าไปนึกเทียบกับใครบุญอยู่ที่ความเสียสละของใจต่อไปเดี๋ยวเราก็มีร้อยมีล้านได้เหมือนกันสำคัญว่าจิตอย่าหม่นหมองรักษาจิตให้ผ่องใสไว้จิตต้องมีพลังทำอะไรก็จะสำเร็จเจริญรุ่งเรือง